ข้าวเฮลอีกแล้วบัดเฮลอีกแล้วอันนี้นะสิรีฟรายตีนไก่เนาะเด็กครับมันนะchicken gizzard มันนั่นเลยซุกแล้วก็เพราะว่ามันเย็นรีฟรายกินกับข้าวเจ้า มันกรอบฟรายมันกรอบแล้วก็แล้ว2-3 นาทีก็สิกรอบละได้ละทีนี้เชือหนึ่งแล้วก็ทาย2-3 นาทีระวังมันจะเต้นชนะโอเค1 นาทีนี่ก็เรียบร้อย1 นาที 2 นาทีนะมันกรอบเบิ่งดูใกล้แล้ววะกรอบย่ำกินบักกระดูกเลยนะพวกเจ้าย่ำกินบักกระดูกเลยใกล้ละซุกเราไปกันวะระวังเด็กครับกันน้ำมันเย็นซ่าเนาะนี่ฮ้อนพวกเจ้านี่น้ำมันกระทอกไว้ให้มันเสด็จน้ำเนาะโอเคแล้วมากินอีกเคล็ดลับเอาเป็นโหยๆหน่อยนึงเนาะแล้วก็เกลือหน่อยนึงทอดออกมาเห็ดรสใส่หน่อยนึงจะหน่อยสิเข้มโอเคมากินกันวันนี้มานี่แล้วผมจะไว้นี่ตีนไก่ทอดตีนไก่ มีแต่ทอดลูกเดียวทิศหนึ่งทอดตีนไก่ครับมันที่เหลือเนาะครับมันchicken gizzard ไตไก่เนาะกินบะเบิดมื้อนั้นเราไว้ตู้เย็นทอดไหมนี่เข้าซื้อมาแต่ทานหลวงเมื่อกี้นี่นะมาเมื่อนี้กินกำลังโคกมื่อนี้เอาหน้าเลื่อมเลยเนาะ นี่มาพวกเจ้า กินง่ายๆมูเว้นในกับใหญ่จานใหญ่สำเร็จละมาเด้อมารีฟรายนี่เอามาทอดอีกวันหนึ่งในแห้งกรอบพวกเจ้าแห้งกรอบซุปเปอร์กรอบบางคนมาเอาตำบักทั่วมากินน้ำเนาะเยอะอันตำบักแตงตำบักทั่วหักขี้ข้านตำบ่ตำเนาะมาเลยโครีมาโครีมาเห็นไหมครับ อ
กรอบขนาดแซ่บพอจังนี่อันไตไก่อืมชอบเหรออืมอืมแซ่บเล็บมือนางอืมอืมอืมกรอบอืมฟังหมดแล้วอืมกรอบละไตไก่อืมอืมวันเสาร์นี่ก็ไปเสิร์ฟดองกับเจ้าอยู่พอร์ตเวลแคลิฟอร์เนียไปห้องเพลงมันจะม่วนอยู่แล้วดองกันนะนักร้องนักประพันธ์โกแก้วกำพร้าเป็นเอาเมียใหม่ อืมอืมแก้มเบียร์ซะอืมกรอบหลายอืมเข้ากับข้าวบาสมาติเข้าอินเดียอืมกรอบขนาดอืม
ต้องเร็วเบิ่งจะนะเข้าติดปากคือเธอแล้วนี่ นี่มาหัวใจนี่ ระวังเขาจะกินหัวใจพวกเจ้าเด้ออืมหัวใจไก่เว้าเล่นอืมกอกนะทอดตอนทำเป็นยังบอกกรอบเอามารีฟรายก็ที่สองเนี่ยโอ้กรอบขนาดอืมมันกรอบทำมันบอกเจ้าอืมกินกับข้าวเจ้าแซ่บๆชอบเหรอดูนะดูนะ เสียงกรอบมันนะอืมอืมอาปากอืมแซ่บหลายตีนใกล้ไม่กล้าจะมันโตจะมันตีนใหญ่อืมครับ อืมยำกินมะกระดูกเลยอืมอืมอืมยำมันแหลกๆอืมอืม
นั่งใกล้อืมอืมแซ่บไรอืมเหลือ4 ตอนอืมนี่นั่งใกล้ติดเอ็นนี่นะอืมอืมแซ่บไรกินบ่อยากเศร้าอืมกินแบบสแน็คก็ได้นะนี่สแน็คตีนไก่อืมแซ่บไรต้องกินกับข้าวมันถึงเทือกกันยากละพอกระเทินบอกไม่เข้าพอละกินหลายนี่พอกระเทินกินมันหมดจ้ะเอาไว้กันยังเหลืออันเดียวแห่นไปนำกินโคกไปนำเนาะเชื่อกินน้ำมันให้เอื้อมนะ like a lot of gas ขอโทษขออภัยเด้ออย่าสู้เสียเหรียญร้ายเบิ่งไปแบบล่าเริงลือจะไปจังไรคันคนเอเชียมันก็กินตีนไก่กินยังพวกฝรั่งก็มาเห็นกันจะบอกโอ้ก็ว่าแบบน่ารังเกียจถูกไหม
เดี๋ยวนี้เขาก็ฮู้แล้วว่าดิมซ้ำก็เจ้าเฮ็ดนั่นนะตีนไก่นึ่งตีนไก่ขายอยู่ดิมซ้ำนะอืมเป็นยังเราสองไตอ่ะนี่ตีนสุดท้าย ตีนสุดท้ายมาเถอะใกล้ตาฟางก็ตายแล้วเนาะเธอไปรักกันตอนไหนธันวาราศีธนูอืมย่ำไว้ลายย่ำฮอตลิ้นถึงแล้วเนี่ยอืมอืมกินก็ต้องกินเป็นระวังย่ำไว้ลายเจอกันย่ำลิ้นตัวเองแซ่บไรจะกินอันแก้วกบพอละกินมามัดซะเนาะอืมอืมประกอบกรอบเลยบุกินหมดเอาไว้เพิ่นกินน้ำขอบคุณพระเจ้าอีกแล้ว ขอบคุณตัวเองคือกันขอบคุณ FC ที่มาดูมาเบิ่งเนาะหักแพงกันเด้อจะไปหาหยังมากินบ่นี่มื้ออื่นนี่แกงหน่อไม้เนาะว่าใส่แกงหน่อไม้ อ้าวสุขมาเลยร่ำรวยเลยอรุณสวัสดิ์นะครับสวัสดีตอนเช้าคนอยู่เมืองลาวเมืองไทยบ๊ายบาย